하겠습니다. เรามาทักทายกันนะคะ 네, 안녕하세요. สวัสดีค่ะ 네, 함께 기도하겠습니다. เรามาอธิษฐานร่วมกันค่ะ 사랑과 은혜가 풍성하신 자비로우신 아버지 하나님, ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตา 하나님을 모르고 죄악 가운데 방황하며 소망 없이 살던 우리를 고아처럼 버려두지 아니하시고 하나님 그 크신 사랑으로 찾아오셔서 십자가의 보혈로 구원하여 주시고 값없이 자녀 삼아 주신 은혜를 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ไม่ได้ทรงทิ้งพวกเราทั้งหลายที่ไม่รู้จักพระเจ้าหลงอยู่ในความบาปและดำเนินชีวิตอย่างไร้ความหวังไว้เหมือนเด็กกำพร้าแต่พระองค์ทรงประทานความรอดของเราด้วยพระโลหิตแห่งไม้กางเขน 구원의 크신 은혜도 너무나 크고 감사한데 오늘 이제까지 성령이 함께 하시는 몸된 교회 가운데 거하게 하시며 시마다 때마다 은혜의 말씀과 믿음의 교제로 우리를 더욱 온전케 하시며 인도해 주시는 은혜를 감사드립니다. ขอบพระคุณอย่างยิ่งสำหรับพระคุณแห่งความรอดอันยิ่งใหญ่ที่ให้ข้าพระองค์ได้พักพิงอยู่ในกายของพระคริสต์ซึ่งมีพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ด้วยจนถึงวันนี้ และตอนนี้ขอบพระคุณที่ทุกครั้งทรงนำทางเราและทำให้เราสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ด้วยพระวจนะแห่งพระคุณและการสามัคคีธรรมแห่งความเชื่อ 오늘 주님의 보혈로 거듭난 우리를 주님의 이름으로 한자리에 모아 주셨습니다. วันนี้พวกเราทั้งหลายที่ได้บังเกิดใหม่โดยพระโลหิตของพระเจ้าได้มารวมตัวกันในพระนามของพระองค์ 이 시간 각 사람에게 필요한 말씀으로 채워주시고 각 사람의 마음을 아시는 하나님께서 그 심령에 필요한 말씀이 되도록 도와주시옵소서. ในเวลานี้ขอพระเจ้าผู้ทรงรู้ถึงจิตใจของแต่ละคนโปรดเติมเต็มแต่ละคนด้วยพระวจนะที่ต้องการ และขอทรงช่วยให้เป็นพระวจนะที่จิตใจนั้นต้องการด้วยเถิด 이 시간 시종을 온전히 주님께만 맡기고 의탁합니다. ข้าพระองค์ขอฝากและพึ่งพิงพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. 함께 성경 찾겠습니다. เราจะเปิดพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ 성경 로마서 10장 13절 14절 말씀입니다. พระวจนะโรมบทที่10ข้อที่13ค่ะ 네, 로마서 10장 13절 14절 말씀을 읽어드리겠습니다. โรมบทที่10ข้อที่13เราจะอ่านให้นะคะ 누구든지 주의 이름을 부르는 자는 구원을 얻으리라. เพราะว่าผู้ที่ร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะรอด 14절 그런즉 저희가 믿지 아니하는 일을 어찌 부르리요 듣지도 못한 일을 어찌 믿으리요 전파하는 자가 없이 어찌 들으리요 แต่พวกที่ยังไม่เชื่อในพระองค์จะทูลขอต่อพระองค์ได้อย่างไร และพวกที่ยังไม่ได้ยินถึงพระองค์จะเชื่อในพระองค์ได้อย่างไร และเมื่อไม่มีผู้ประกาศเขาจะได้ยินถึงพระองค์อย่างไร 우리가 읽은 이 로마서 10장 13절 14절에는요 이 구원의 방법이 자세히 설명되어 있습니다. ในโรมบทที่10ข้อที่13และ14นี้นะคะกำลังบอกวิธีในการได้รับความรอดอยู่อย่างละเอียดค่ะ 지금 이 시간 우리 치앙마이 교회에서는 복음의 말씀이 전해지고 있습니다. ตอนนี้ที่เชียงใหม่นะคะกำลังประกาศข่าวประเสริฐอยู่ค่ะ 그리고 이제 2주도 채 안 남았죠. 우리 피사눌룩에서 이 하계 수양회가 준비되고 있습니다. และเหลืออีกแค่ไม่ถึง2 อาทิตย์แล้วนะคะก็สัมมนาฤดูร้อนก็จะใกล้เข้ามาแล้วค่ะ 하나님께서 사람을 구원하시는 방법 그 방법은요 바로 전도를 통해서 구원하십니다. และวิธีที่พระเจ้าทรงมอบให้แก่มนุษย์ทุกคนที่มีโอกาสจะได้รับความรอดนะคะก็คือการประกาศค่ะ 그래서요 우리가 이 말씀을 통해서 하나님이 어떻게 사람을 구원하시는지를 좀 더 자세히 살펴봤으면 좋겠습니다. และสำหรับหัวข้อพระวจนะในวันนี้นะคะก็คือการประกาศอยากให้ทุกคนมาพิจารณาการประกาศข่าวประเสริฐไปด้วยกันค่ะ 네, 13절입니다. ข้อที่13ค่ะ 누구든지 주의 이름을 부르는 자는 구원을 얻으리라 말씀하셨습니다. พระเจ้าตรัสไว้ว่าเพราะว่าผู้ที่ร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะรอด 여기서요 이 주의 이름을 부르는 자, 이 주의 이름을 부르는 자가 이 구원을 얻는다라고 되어 있죠. ที่นี่คำว่าผู้ที่ร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะรอดค่ะ 여기서 주의 이름을 부르는 자는라는 뜻은요 그 단지 예수님 이렇게 이 부르는 것을 뜻하는 것이 아닙니다.
คำว่าผู้ที่ร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้หมายถึงเพียงแค่การเรียกชื่อพระเจ้า พระเจ้า พระเยซูอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ 여기 보면 프라푸펜 짜오 바로 예수님을요 이 나의 주인으로 부르고 있는 자들을 말하고 있는 거죠. คือเรากำลังเรียกว่าพระเยซูนะคะเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราค่ะ 예수님이 바로 나의 프라푸펜 짜오 주인이 되신 분 그 사람들은요 바로 이 주를 믿어 구원받은 자를 뜻하는 것입니다. ผู้ที่ร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้านะคะก็คือผู้ที่เชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นองค์เจ้าชีวิตของเรา และเป็นผู้ที่ได้รับความรอดค่ะ 바로 이 예수님을 삶의 주인으로 믿는 자들인 것이죠. ก็คือผู้ที่เชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นองค์เจ้าชีวิตของเราค่ะ 이런 사람들은요, 이 구원의 간증이 있습니다. 내가 어떻게 하나님을 만났는지, 어떻게 구원받았는지 말할 수 있는 자들입니다. และคนที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นองค์เจ้าชีวิตของตัวเองนะคะ ก็จะมีคำพยานถึงความรอด และสามารถอธิบายได้ว่าตัวเองได้รับความรอดได้อย่างไร เจอกับพระเยซูได้อย่างไรค่ะ 바로 주님께 대한 신앙 고백이 있는 자, 주님은 나의 구원자이시며 주님은 나의 삶의 주인이십니다. 이렇게 고백할 수 있는 그런 사람들인 것입니다. ก็คือเป็นผู้ที่สารภาพความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ว่าพระเยซูเป็นองค์เจ้าชีวิตของตัวเองค่ะ 이런 사람들이 보면 주의 이름을 부르는 자는 구원을 얻으리라라고 되어 있죠. และสำหรับคนเหล่านี้นะคะก็คือคนที่ได้รับความรอดค่ะ 여기는 구원의 미래형이 쓰여 있습니다. และความรอดนี้นะคะเป็นในบริบทของอนาคตค่ะ 여러분 구원의 미래형 무엇입니까? แล้วบริบทของความรอดที่จะได้รับในอนาคตคือความรอดอะไรคะ 이 몸의 구원이잖아요. ความรอดร่างกายค่ะ 바로 우리 영혼 구원 받은 자는 반드시 이 몸의 구원을 받는다 이런 뜻입니다. ก็คือคนที่ได้รับความรอดจิตวิญญาณแล้วก็จะได้รับความรอดทางร่างกายอย่างแน่นอนค่ะ 이 영혼 구원 받은 사람은 반드시 몸의 구원, 즉 하나님의 영광에 참여하게 되는 것입니다. คนเช่นนี้นะคะจะต้องได้รับความรอดของร่างกายอย่างแน่นอน คือได้มีส่วนร่วมในพระสิริของพระเจ้าค่ะ 그런데 이렇게 이 영혼 구원 받은 사람들은 어떻게 영혼 구원을 받을 수 있는가? 영혼 구원을 받아야 몸의 구원을 받고 천국까지 가는 거잖아요. ถ้าอย่างนั้นมนุษย์จะได้รับความรอดทางจิตวิญญาณได้อย่างไรคะเพราะว่าจะต้องได้รับความรอดจิตวิญญาณก่อนถึงจะได้รับความรอดทางร่างกายและถึงจะขึ้นสวรรค์ได้ค่ะ 바로 그 답이 14절에 있는 것입니다. คำตอบอยู่ในข้อที่ 14 ค่ะ 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านด้วยกันนะคะ แต่พวกที่ยังไม่เชื่อในพระองค์จะทูลขอต่อพระองค์ได้อย่างไร และพวกที่ยังไม่ได้ยินถึงพระองค์จะเชื่อในพระองค์ได้อย่างไร และเมื่อไม่มีผู้ประกาศเขาจะได้ยินถึงพระองค์อย่างไร 여러분, 이 구원을 받기 위해서는요, 먼저 이 믿음이 필요한 것입니다. เพื่อที่จะได้รับความรอดนะคะ ก่อนอื่นต้องมีความเชื่อค่ะ 여러분, 어떻게 믿음이 생깁니까? แล้วความเชื่อจะเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ 바로 들어야 되는 거예요. ต้องได้ยินค่ะ 그리고 어떻게 무엇을 들어야 됩니까? และเราต้องฟังอะไรคะ 바로 예수님의 말씀을 들어야 되는 것입니다. ต้องฟังพระวจนะของพระเยซูค่ะ 여러분, 예수님의 말씀을 듣기 위해서는요, 누군가가 나에게 전해줘야지 들을 수 있는 거죠. และถ้าหากเราจะได้ยินการประกาศหรือพระวจนะของพระเยซูได้นะคะ จะต้องมีคนมาบอกกล่าวแก่เราหรือประกาศแก่เราใช่ไหมคะ 여러분, 우리는 어떻게 구원받았습니까? ทุกคนได้รับความรอดได้อย่างไรคะ 먼저 구원받은 사람, 먼저 하나님의 말씀을 깨달은 사람들의 전도가 없었다면 우리는요, 구원받지 못했을 겁니다. ก็คือถ้าไม่มีคนที่ได้รับความรอดก่อนมาประกาศให้แก่เราอะค่ะ เราก็คงจะไม่ได้รับความรอดค่ะ 여기 있는 모든 사람들의 공통점은 구원받았다는 것과 또 누군가 나에게 복음을 전해준 사람이 있었다는 것이죠. ความจริงก็คือนะคะสิ่งที่เราทุกคนมีเหมือนกันก็คือ พวกเราได้รับความรอดผ่านการประกาศจากผู้ที่ได้รับความรอดมาก่อนค่ะ 우리가 구원받은 것은요, 우리에게 먼저 구원받은 분들의 전도가 있었고 바로 교회를 통해서 우리가 구원을 받았다는 거예요. การที่เราได้รับความรอดนะคะก็คือได้รับการประกาศจากคนที่รับความรอดก่อน หรือก็คือผ่านทางคริสตจักรนั่นเองค่ะ 여러분, 이 하나님께서 사람을 구원하는 방법, 그 방법이요, 바로 전도입니다. และวิธีที่พระเจ้าประทานความรอดให้แก่มนุษย์ก็คือการประกาศค่ะ
자, 따라합니다. ทุกคนพูดตามนะคะ 전도, ประกาศ 전도. ประกาศ 하나님께서 사람을 구원하는 방법은요, 바로 전도인 거예요. วิธีที่พระเจ้าประทานความรอดให้แก่มนุษย์ทั้งปวงก็คือการประกาศค่ะ 여러분, 이 전도하는 거 쉬워요, 어려워요? ทุกคนคะการประกาศยากหรือง่ายคะ 여러분 보세요. ทุกคนลองดูนะคะ 만약에 여러분들이 천국 갈 수 있다면 여러분 정말 기어서 높은 산을 올라가면 기어서 올라간다면 여러분들을 구원해 주겠습니다라고 한다면 여러분 기어서 산에 안 올라가실 겁니까? ถ้ามีคนมาบอกกล่าวกับทุกคนว่าถ้าค่อยๆคานขึ้นไปถึงภูเขาสูงได้ แล้วจะได้ขึ้นสวรรค์ทุกคนจะคานหรือไม่คานคะ 기어서 올라가겠죠. จะคานขึ้นไปใช่ไหมคะ 여러분 이 세상에서는요 자기가 그 죄를 자기가 지은 죄로부터 구원받기 위해서 얼마나 힘들고 어려운 일들을 경험하는 사람들이 많은지 모릅니다. คือจากการทำบาปอะค่ะมีคนที่ได้รับความทุกข์ทรมานจากการทำบาปเยอะมากค่ะ 이 사람은요 자기가 지은 죄 때문에 자기 스스로 바늘로 고통을 주고 있는 거예요. ก็คือเพราะว่าคนคนนี้นะคะทำบาปแล้วก็พยายามที่จะลงโทษตัวเองด้วยการทำให้ตัวเองเจ็บปวดค่ะ 이렇게 하면 구원받는다고 생각하는 거죠. แล้วก็มีความคิดว่าถ้าทำแบบนี้แล้วจะได้รับความรอดค่ะ 여러분 우리가 구원받은 거는요 이 어려운 방법이 아니에요. คือวิธีที่จะได้รับความรอดอะค่ะมันไม่ใช่วิธียากลำบากแบบเมื่อสักครู่เลยค่ะ 이 사람은요 이 오른손을 들고 있는데 45년 동안 팔을 한 번도 안 내리고 손을 들고 있습니다. คือคนผู้นี้นะคะก็คือยกมือมาทั้งชีวิตไม่เคยเอามือลงเลยค่ะ 그래서요 이 손이 다 붙어버렸어요. 이 손톱까지 다 붙어버렸습니다. แล้วก็นิ้วมือนะคะก็ติดกันเอาไม่ออกค่ะ 이 완전히 막대기처럼 손이 변해버렸습니다. คือกลายเป็นมือเหมือนไม้เท้าอะค่ะ 여러분 우리가 복음 전하는 것 이것은요 사실은 어려운 방법이 아닌 거예요. แต่ว่าวิธีการประกาศหรือว่าการได้รับความรอดเนี่ยค่ะไม่ใช่เรื่องยากค่ะ 여러분 사람이 이런 행동, 이런 고통스러운 이런 행동을 해서 구원받을 수 있으면 얼마나 좋습니까? คือถ้ามันสามารถได้รับความรอดเหมือนกับการกระทำเมื่อสักครู่ได้อะค่ะมันจะดีแค่ไหนคะ 그런데 이런 고행, 이런 어려운 일을 한다고 사람이 구원받을 수 있어요? 죄를 해결할 수 있습니까? แต่ว่าความยากลำบากความทุกข์ความเจ็บปวดแบบเนี้ยที่มนุษย์ทำด้วยตัวเองอะค่ะมันสามารถทำให้ได้รับความรอดหรือแก้ไขความบาปของตัวเองได้ไหมคะ 마이다. 안 되는 거예요. ไม่ได้ค่ะ 사람으로서는 할 수 없는 겁니다. สิ่งนี้เป็นไปไม่ได้สำหรับมนุษย์ค่ะ 사람이요 아무리 탐분을 많이 하고 아무리 노력을 많이 하고 아무리 고행을 많이 해도요 이 사람은 스스로 구원할 수 없습니다. ไม่ว่าคนเรานะคะจะทำบุญเยอะมากแค่ไหนพยายามมากแค่ไหนทุกข์ทรมานมากแค่ไหน แต่ไม่สามารถที่จะช่วยให้ตัวเองรอดได้ค่ะ 사람으로서는 할 수 없으되 하나님으로서는 다 할 수 있느니라 하셨죠. สิ่งนี้เป็นไปไม่ได้สำหรับมนุษย์แต่ทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับพระเจ้าค่ะ 여러분 이 복음 전하는 것은요 이 어려운 것이 아닙니다. 어리석은 것이 아니에요. 가장 지혜로운 방법인 겁니다. ทุกคนคะการประกาศวิธีการประกาศนะคะไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ แล้วก็ไม่ใช่วิธีที่โง่เขลาด้วยค่ะ แต่เป็นวิธีที่ฉลาดมากที่สุดค่ะ 바로 하나님의 방법이잖아요. เพราะว่าเป็นวิธีของพระเจ้าค่ะ 고린도전서 1장 21절입니다. 1 โครินธ์บทที่1ข้อที่21ค่ะ 하나님의 지혜에 있어서는 이 세상이 자기 지혜로 하나님을 알지 못하는 고로 하나님께서 전도에 미련한 것으로 믿는 자들을 구원하시기를 기뻐하셨도다. เพราะตามที่ทรงกำหนดไว้ตามภาสติปัญญาของพระเจ้า โลกไม่อาจรู้จักพระเจ้าได้โดยปัญญาของตน พระเจ้าจึงพอพระทัยจะช่วยพวกที่เชื่อให้รอดโดยคำเทศนาโง่ 여러분 이 세상이요 자기 지혜로 하나님을 알 수 있다고요 없다고요? ตรงนี้กล่าวไว้ว่ามนุษย์เราอะค่ะสามารถรู้จักพระองค์ได้โดยปัญญาของตนได้หรือไม่ได้คะ 마이다. 이 사람의 방법으로 구원받을 수 있다고요 없다고요? ก็คือด้วยวิธีของมนุษย์นะคะทำให้ได้รับความรอดได้หรือไม่ได้คะ 마이다. 이 사람들은요 아니 왜 예수님이 이 땅에까지 오셔서 십자가를 지고 죽으셔야 돼? 아, 왜 하나님이 그런 일까지 해야 돼?
아, 미련하다 이렇게 생각하는 사람도 있을 수도 있습니다. อาจจะมีคนที่มีความคิดว่าทำไมจะต้องส่งพระเยซูลงมาบนโลกถึงกับจะต้องสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนทำไมจะต้องเอ่อเป็นต้องทำวิธีที่ยากลำบากขนาดนี้ค่ะ 그런데요, 이 하나님이 뭐 어떤 분들은 이렇게 생각하는 거죠. 너 구원받았다. 너 이제 구원받았어. 라고 말해주면 쉬울 텐데 왜 이 땅에 오셔서 십자가까지 지셨냐. 어리석다. 이렇게 생각하는 거죠. ดังนั้นบางคนจึงคิดว่าพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพมากมายแค่ตัดว่าเจ้าได้รับความรอดแล้วเจ้าได้รับความรอดแล้วก็น่าจะเพียงพอแล้วทำไมถึงจะต้องส่งพระเยซูมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนด้วยเป็นเรื่องที่โง่เขลาค่ะ 그런데 하나님은 그렇게 하시면 안 되죠. แต่ว่าพระเจ้าจะทำแบบนั้นไม่ได้ค่ะ 여러분 죄의 삭은 무엇입니까? เพราะว่าค่าจ้างของบาปคืออะไรคะ 사망입니다. ความตายค่ะ 여러분 죄의 삭은 사망입니다. 하나님은 법을 만드신 분이기 때문에요. 하나님이 법을 또한 지키셔야 돼요. เพราะว่าค่าจ้างของบาปคือความตายนี่เป็นกฎที่พระเจ้าทรงตั้งขึ้นมาเอง และพระเจ้านะคะจะต้องทำตามข้อกำหนดที่พระองค์ทรงกำหนดเอาไว้ค่ะ 이 하나님이 법을 안 지키시면 법을 만드신 하나님이 법을 안 지키시면요. 누가 법을 지키겠습니까? ถ้าพระเจ้ายังฝ่าฝืนกฎของตัวเองรักษากฎของตัวเองไม่ได้แล้วใครจะรักษากฎได้ค่ะ 이 하나님께서는 자신의 법을 지키시면서 그러면서요. 우리가 구원받을 수 있도록 가장 지혜로운 방법을 우리에게 주신 것입니다. แต่เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่รักษาสัญญาของพระองค์รักษากฎของพระองค์ที่พระองค์ทรงตั้งไว้ทำให้เรานะคะ ได้รับความรอดด้วยวิธีที่พระองค์ทรงตั้งไว้ค่ะ 죄의 삭은 사망이요. 그 법을요 지키시기 위해서 나를 대신해서 고난 받으시고 대신 죽어 주셔서 이 죄를 해결해 주신 것입니다. ดังนั้นเพื่อที่จะทรงรักษากฎที่ว่าค่าจ้างของบาปคือความตายพระองค์จึงทรงทนทุกข์แทนและสิ้นพระชนม์แทนเรา เพื่อแก้ปัญหาความบาปให้สำเร็จค่ะ 그러니까 우리는 이제 무엇만 하면 됩니까? แล้วตอนนี้เราเพียงแค่ต้องทำอะไรคะ 이 기쁜 소식을 믿기만 하면 되는 거예요. เพียงแค่เชื่อในข่าวประเสริฐนี้ค่ะ 여러분 어려워요, 쉬워요? ทุกคนคะยากหรือง่ายคะ 어려워요? ยากเหรอคะ 쉽잖아요. ง่ายค่ะ 평생 동안 손 들고 있는 거 아니잖아요. ไม่จำเป็นจะต้องยกมือทั้งชีวิตค่ะ 이 높은 산을 기어서 가야 되는 것도 아니잖아요. แล้วก็ไม่ใช่ต้องคานขึ้นบนภูเขาสูงค่ะ 받아야 될 고난은 하나님께서 다 예수님께서 다 받으셨잖아요. เพราะว่าความทุกข์ทรมานทุกอย่างอะค่ะพระเยซูทรงรับแทนเราไปทั้งหมดแล้วค่ะ 우리는 그것을요 믿기만 하면 되는 겁니다. เราเพียงแค่เชื่อในการงานที่พระองค์ทำค่ะ 얼마나 쉽습니까? ง่ายแค่ไหนคะ 이 복음은요 사람이 자기 능력과 지혜로는요 결코 행할 수 없는 놀라운 소식인 것입니다. ข่าวประเสริฐนี้นะคะเป็นข่าวอัศจรรย์ที่มนุษย์ไม่มีทางทำได้ด้วยกำลังหรือปัญญาของตนเองค่ะ 하나님은 이렇게 우리를 구원하시는 것을요 기뻐하시는 거예요. และพระเจ้าทรงยินดีและพอพระทัยที่จะช่วยให้เรารอดด้วยวิธีนี้ค่ะ 왜요? เพราะอะไรคะ 우리를 사랑하시니까요. เพราะพระองค์ทรงรักเราค่ะ 우리 좀 전에 읽었던 말씀인데요. 고린도전서 1장 21절입니다. 1 โครินธ์บทที่1ข้อที่11ค่ะ 하나님의 지혜에 있어서는 이 세상이 자기 지혜로 하나님을 알지 못하는 고로 하나님께서 전도에 미련한 것으로 믿는 자들을 구원하시기를 기뻐하셨도다. 이 하나님이 구원의 방법, 하나님이 기뻐하시는 구원의 방법입니다. เพราะตามที่ทรงกำหนดไว้ตามพระสติปัญญาของพระเจ้าโลกไม่อาจรู้จักพระเจ้าได้โดยปัญญาของตนพระเจ้าจึงพอพระทัยจะช่วยพวกที่เชื่อให้รอดโดยคำเทศนาโง่ๆค่ะ 하나님께서는 우리를 사랑하시기 때문에요. 이 죄의 형벌, 그 죄로 인한 모든 고통은요. 이 자신이 다 받으셨습니다. เพราะว่าพระเจ้าทรงรักเรานะคะ ความลงโทษการลงโทษจากการทำบาปทั้งหมดนะคะพระองค์ทรงรับแทนเราไปทั้งหมดค่ะ 예, 엄마도 똑같지요? ก็จะเหมือนกับแม่ๆนะคะ 예, 가족이 다 잠잘 때 엄마는 새벽에 혼자 일어납니다. ในขณะที่ครอบครัวคนอื่นนะคะ นอนหลับแต่ว่าแม่นะคะตื่นมาแต่เช้าตรู่ค่ะ 그리고 밥을요 맛있게 만듭니다. แล้วก็ทำกับข้าวอร่อยไว้ให้ทานค่ะ 그리고 가족은 뭐만 하면 돼요? ครอบครัวที่เหลือเพียงแค่
ทำอะไรคะ 맛있게 먹어주면 되는 거예요. แค่กินอย่างอร่อยค่ะ 엄마는 그거를 기뻐하실까요? 기뻐하지 않으실까요? แล้วแม่จะดีใจไหมคะที่เห็นครอบครัวกินอาหารอย่างอร่อย 기쁜 겁니다. ดีใจค่ะ 너 밥은 너가 만들어서 먹어. 그걸 왜 엄마한테 말해? 이런 게 아니죠? 너의 밥은 너가 만들어서 먹어. 그걸 왜 엄마한테 만들어 달라고 해? 엄마는 이렇게 말하지 않습니다. ก็คือแม่จะไม่ได้พูดแบบนี้ใช่ไหมคะ อยากกินข้าวก็ทำกินเองทำไมจะต้องมาให้แม่ทำให้ 왜 그러죠? ทำไมถึงไม่ได้พูดแบบนั้นคะ 엄마가 가족을, 자녀를 사랑하기 때문이에요. เพราะว่าแม่รักครอบครัวค่ะ 마찬가지로 하나님께서도요, 우리를 사랑하기 때문에 모든 것을 다 준비해 놓고 우리에게는 먹기만 하면 된다, 믿기만 하면 된다, 이렇게 법을 정해 놓으신 겁니다. พระเจ้าก็เหมือนกันค่ะพระเจ้าทรงรักเราพระองค์จึงทรงเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้เราเพียงแค่เราเชื่อค่ะ 그래서요, 이렇게 복음을 믿어서 천국 가게 하는 것을 하나님은 너무너무 기뻐하시는 거예요. และด้วยคำเทศนาโง่ๆนี้ค่ะ พระเจ้าทรงพอพระทัยที่จะช่วยให้รอดค่ะ 자, 로마서 10장 15절입니다. โรมบทที่10ข้อที่15ค่ะ 자, 제가 읽어드립니다. อาจารย์จะอ่านให้นะคะ 보내심을 받지 아니하였으면 어찌 전파하리요? 기록된 바 아름답도다 좋은 소식을 전하는 자들의 발이여 함과 같으니라. และถ้าไม่มีใครใช้พวกเขาไป เขาจะไปประกาศได้อย่างไร ตามที่มีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า เท้าของคนเหล่านั้นที่นำข่าวดีมาช่างงามจริงๆหนอ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 아름답도다 좋은 소식을 전하는 자들의 발이여. เท้าของคนเหล่านั้นที่นำข่าวดีมาช่างงามจริงๆหนอ 이 하나님께서는요, 이렇게 한 사람이, 지옥 가는 사람이 구원받고 천국 가는 것을 기뻐하시고 아름답게 보시는 겁니다. พระเจ้าทรงเห็นว่าเท้าของคนที่นำข่าวดีไปประกาศให้กับคนที่กำลังจะตกนรกแล้วพวกเขาได้ขึ้น หลังจากพวกเขาได้ฟังข่าวดีเขาได้ขึ้นสวรรค์เนี่ยค่ะพระเจ้าทรงมองว่าพระองค์ทรงชื่นชมยินดีค่ะ 여러분, 우리는 아름다움에 관심이 많지요? คือพวกเราอะค่ะก็จะสนใจเกี่ยวกับของสวยๆงามๆกันใช่ไหมคะ 그래서 이 머리도 예쁘게 단장하고 옷도 예쁘게 입고 이 하루를 시작하잖아요. ก่อนเริ่มวันเนี่ยค่ะเราก็จะทำผมให้เข้าทรงแล้วก็แต่งตัวสวยๆค่ะ 요즘에는 남자분들도요, 이 멋있게 보이려고 이 땡뚜아를 하잖아요. สมัยนี้ผู้ชายก็มักจะแต่งตัวทำให้ตัวเองดูดีแล้วใช่ไหมคะ 여러분, 그런데 가장 아름다운 옷은 무엇인가? 가장 아름다운 발은 무엇인가? 우린 가장 아름다울 수 있는 겁니다. 가장 아름다운 발은 무엇인가? 우리는 궁금하죠. แต่เราก็สงสัยใช่ไหมคะว่าเท้าช่างงามจริงๆหนอคืองามอย่างไรคะ 여러분, 가장 아름다운 것은요, 이 겉으로 아름다운 것이 아니라 바로 생명을 살리는 것이 가장 아름다운 모습인 거예요. ก็คือไม่ใช่เท้าภายนอกของเรานะคะที่งามแต่ว่าเป็นเพราะว่าเท้าเนี้ยค่ะไปช่วยชีวิตจิตวิญญาณของคนเอาไว้ก็เลยช่างงามจริงๆค่ะ 여러분, 여자가 태어나서 일평생 중에 이 가장 아름다운 때가 여러 날이 있지요. 결혼하는 날이 그런 날 중에 하나일 겁니다. ก็คือผู้หญิงเราใช้ชีวิตมาค่ะวันที่จะงดงามมากที่สุดก็คือวันแต่งงานค่ะ 하지만 가장 아름다운 날은요, 바로 이 생명을 태어나게 한 날, 바로 자녀가 태어난 그날, 엄마는요, 평생 가장 아름다운 날이었던 거예요. แต่ว่าวันที่งดงามสำหรับคนเป็นแม่จริงๆอะค่ะก็คือวันที่มีชีวิตเกิดมาก็คือลูกนั่นเองค่ะ 이 아기가 태어난 날은 예쁜 옷도 아니죠? 어쩌면 겉으로 보기엔 아름다운 모습이 아니지만 그날이 가장 아름다울 수 있는 것은 바로 생명이 태어났기 때문입니다. แต่ว่าเด็กเกิดมาค่ะไม่มีเสื้อผ้าอะไรสวยๆสวมใส่ใช่ไหมคะแต่ว่าเด็กงดงามมากที่สุดเป็นเพราะว่าเป็นชีวิตที่เกิดใหม่ค่ะ 여러분, 어떤 사람이 가장 아름답습니까? โทษค่ะแล้วคนแบบไหนที่งดงามที่สุดคะ 미스 브라테타이가 제일 예쁜가요? มิสไทยแลนด์สวยที่สุดหรือเปล่าคะ 누가 제일 예쁘죠? ใครสวยที่สุดคะ 여러분, 생명을 살리는 사람들을 보면
우리는 그 사람들을요, 아름답다, 숭고하다, 이렇게 그 사람들을 보면서 느끼는 거예요. เวลาเรามองเห็นคนที่ช่วยเหลือชีวิตผู้คนเนี่ยค่ะเราจะมองว่าเขาช่างงดงามจริงๆค่ะ 그런 사람들 중에 누가 있습니까? แล้วหนึ่งในผู้ที่มักจะช่วยเหลือชีวิตผู้คนคือใครคะ 소방관들, 소방대원들이 그런 사람들 중에 하나잖아요. ก็คือนักดับเพลิงค่ะ 그들은 목숨을 걸고 불 속에 뛰어들어가 그 불 속에 있는 사람들을 건져내는 겁니다. ก็คือนักดับเพลิงนะคะเสี่ยงชีวิตตัวเองเข้าไปในกองไฟเพื่อช่วยเหลือผู้คนออกมาค่ะ 여러분, 정말 많은 소방대원들이요, 자기 목숨을 걸고 다른 사람들의 목숨을 건져내고 있어요. ก็คือนักดับเพลิงนะคะเสี่ยงชีวิตของตัวเองเพื่อช่วยเหลือชีวิตหนึ่งออกมาค่ะ 큰 사건들이 일어날 때마다요, 이 소방대원들이 자기 목숨을 걸고 그 일을 행하는 겁니다. ก็คือในทุกครั้งที่มีเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่นะคะนักดับเพลิงก็มักจะเสี่ยงชีวิตตัวเองเข้าไปช่วยเหลือผู้คนค่ะ 미국에서 9월 11일 9.11 사태 때 이 빌딩이 무너지고 많은 사람이 죽었습니다. 소방대원들이 그 생명을 구하기 위해서요, 언제 무너질지 모르는 그 빌딩 안으로 들어갔어요. ก็คือในเดือนวันที่11เดือน9นะคะเป็นเหตุการณ์ครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นที่ประเทศอเมริกานะคะนักดับเพลิงนะคะเข้าไปช่วยเหลือคนในตึกออกมาค่ะ 온 몸은 불에 그을리고 불에 이 뜨거운 불에 그을리고 그리고 먼지가 온 몸을 뒤집어 썼지만 생명을 건져 나오는 그 소방관의 모습은요, 너무나 아름다운 거예요. ถึงแม้ว่าตอนที่นักดับเพลิงออกมาค่ะจะเปื้อนไปด้วยฝุ่นหรือว่าควันไฟนะคะแต่ว่าในลักษณะของคนที่กำลังอุ้มชีวิตหนึ่งช่วยเหลือชีวิตหนึ่งออกมาค่ะช่างเป็นลักษณะที่งดงามค่ะ 여러분, 체르노빌, 이 체르노빌이라는 거 들어보신 적 있죠? 체르노빌, 커이다인 마이카? 이 체르노빌에서요, 이 핵 문제가 발전소에서 핵 문제가 발생했었습니다. ก็คือเชเลโนบิลเนี่ยค่ะเป็นคนที่คิดค้นนิวเคลียร์ขึ้นมาค่ะ 이 핵이 누출되었고 많은 사람이 핵 때문에 이 죽어가게 됐는데 그 핵으로 문제 있는 그 발전소를 지키기 위해서요, 소방대원들이 들어가서 그것을 그 불을 이 진압한 겁니다. 그때 얼마나 많은 소방관들이 목숨을 잃었는지 몰라요. ก็คือเพื่อที่จะคิดค้นวิธีป้องกันนิวเคลียร์นะคะทำให้จึงนำนักดับเพลิงค่ะเข้าไปทดลองและตอนนั้นนะคะก็มีนักดับเพลิงค่ะเสียชีวิตมากค่ะเพื่อที่จะหาวิธีป้องกันนิวเคลียร์ค่ะ 그때 소방대원들이 들어가지 않았다면요, 정말 이 세상은 큰 일이 벌어졌을 겁니다. 그들이 목숨으로 그 소방대원들이 목숨으로 지켜낸 거예요. คือถ้าไม่มีนักดับเพลิงเข้าไปช่วยแก้ไขนะคะอาจจะมีผู้คนนะคะเสียชีวิตมากก็ได้ค่ะ 우리는 그런 분들을 생각할 때 아름답다라고 우리는 저절로 그 마음이 올라오는 겁니다. คือเวลาเราเห็นนักดับเพลิงช่วยเหลือชีวิตคนแบบนี้ค่ะเราก็จะมีจิตใจที่รู้สึกขอบคุณขึ้นมาโดยปริยายค่ะ 여러분, 생명은 중요한 것입니다. ทุกคนคะชีวิตนั้นสำคัญค่ะ 여러분, 돈 중요하죠? เงินก็สำคัญใช่ไหมคะ 안 중요해요? หรือไม่สำคัญคะ 안 중요하면 저 좀 주세요. ถ้าไม่สำคัญเอาให้อาจารย์ได้เลยค่ะ 예, 중요하죠? สำคัญค่ะ 중요합니다. สำคัญค่ะ 그런데요, 여기 돈하고 건강이 있습니다. 돈과 건강이 있다. 둘 중에 뭐가 더 중요합니까? แต่ว่าตรงเนี้ยค่ะมีเงินกับสุขภาพของเราอยู่ค่ะในสองอย่างเนี้ยค่ะอะไรสำคัญกว่ากันคะ 건강이 더 중요하죠. สุขภาพสำคัญกว่าใช่ไหมคะ 그렇다면 여기 건강과 생명이 있습니다. ส่วนตรงนี้มีสุขภาพกับชีวิตค่ะ 여러분, 건강과 생명 어떤 게 더 중요합니까? สุขภาพแข็งแรงกับชีวิตอะไรสำคัญกว่ากันคะ 생명이 더 중요하잖아요. ชีวิตสำคัญกว่าค่ะ 여러분, 여기 육신의 생명과 영원한 생명이 있습니다. ส่วนตรงนี้มีชีวิตทางด้านร่างกายกับชีวิตจิตวิญญาณค่ะ 여러분, 이 육신의 생명과 영원한 생명 어떤 게 더 중요합니까? ชีวิตร่างกายกับชีวิตจิตวิญญาณอะไรสำคัญกว่ากันคะ 어,
영원한 생명이 더 중요하잖아요. ชีวิตจิตวิญญาณที่จะมีไปอยู่ชั่วนิรันดร์สำคัญกว่าใช่ไหมคะ 육신의 생명을 구하는 자들도 그토록 아름답고 숭고한데 그런데 영원한 생명을 구하는 자들의 그 모습은 얼마나 아름답고 숭고하겠습니까? เอ่อการที่คนที่ช่วยเหลือชีวิตทางด้านร่างกายค่ะกับคนที่ช่วยชีวิตทางด้านจิตวิญญาณลักษณะไหนจะงดงามกว่ากันคะ 하나님은요 아름답다라고 말씀하시는 거예요. พระเจ้าทรงตรัสว่าช่างงามจริงๆหนอ 로마서 10장 15절입니다. ในโรมบทที่10ข้อที่15ค่ะ 아름답도다 좋은 소식을 전하는 자들의 발이여 말하고 말씀하고 계시는 겁니다. พระเจ้าทรงตรัสว่าเท้าของคนเหล่านั้นที่นำข่าวดีมาช่างงามจริงๆหนอ 여러분 우리를 이 구원받도록 전도해 주신 분들 기억나시나요? ทุกคนยังจำคนที่ประกาศให้กับเราได้ไหมคะ เพื่อที่อยากจะให้เราได้รับความรอดอะค่ะ 누구였습니까? สำหรับทุกคนคือใครคะ 그들에게 어떤 마음을 가지고 있습니까? ทุกคนคิดว่าผู้ที่ประกาศให้กับเราอะค่ะ เขาจะมีจิตใจแบบไหนอยู่คะ 여러분 이 땅에서도 고맙잖아요. แค่อยู่บนโลกใบนี้ค่ะ เราก็รู้สึกขอบคุณมากแล้วค่ะ 그런데 천국에 가면은요. 그 천국의 아름다움을 보면은요. 얼마나 고마울까요? และถ้าเราได้ขึ้นไปเห็นสวรรค์ไปอยู่บนสวรรค์ที่มีแต่ความงดงามอะค่ะ เราจะยิ่งรู้สึกขอบคุณคนที่ประกาศให้กับเรามากแค่ไหนคะ 천국의 기쁨에 참여하고 천국의 행복에 참여하면은요. 나를 전도해 준 분에게 얼마나 감사할까요? ถ้าเราได้มีส่วนร่วมอยู่ในสวรรค์นิรันดร์ที่มีแต่ความงดงามได้อยู่กับพระเจ้าชั่วนิรันดร์นะคะ เราจะรู้สึกขอบคุณคนที่ประกาศให้กับเรามากแค่ไหนคะ 여러분 얼마 동안 고마울까요? แต่ว่าทุกคนจะขอบคุณไปจนถึงเมื่อไหร่คะ 추원이란 영원히 감사하겠죠. เราก็จะขอบคุณไปชั่วนิรันดร์ใช่ไหมคะ 여러분 생각해 보세요. ทุกคนลองคิดดูนะคะ 한 게 뭐 있습니까? มีอะไรที่เราได้ทำไหมคะ 나에게 전도해 주신 분 말씀만 전해 줬잖아요. และคนที่ประกาศให้กับเราอะเพียงเขาแค่บอกว่าให้เราฟังพระวจนะใช่ไหมคะ 우리를 구원하여 주시고 우리를 나 때문에 피 흘려 주시고 하신 분은 누구십니까? แต่ว่าคนที่หลั่งพระโลหิตแทนเราสิ้นพระชนม์แทนเราคือใครคะ 프라예수 พระเยซูค่ะ 예수님이시잖아요. คือพระเยซูค่ะ 예수님이 다 해주셨잖아요. พระเยซูทำทุกอย่างให้เราค่ะ 우리가 뭐 예수님처럼 십자가에서 대신 죽어주는 거 아니잖아요. แต่ว่าเราอะค่ะไม่ได้ไปสิ้นพระชนม์แทนตายแทนใครใช่ไหมคะ 그런데 이 복음 전했다는 거 하나만으로요. 영원히 감사하다. 영원히 감사하다. 이 서로 감사하며 살아갈 수가 있는 거예요. แต่เพียงแค่เราประกาศข่าวประเสริฐนี้ให้กับผู้คนอื่นนะคะ เรายังมีความขอบคุณกันไปชั่วนิรันดร์เลยค่ะ 옛날에요. 어떤 형제님의 아버지가요. 몸이 안 좋았습니다. เคยมีพ่อของพี่น้องคนหนึ่งนะคะ ร่างกายไม่ค่อยดีค่ะ 그분이 어떻게 했을까요? ทุกคนคิดว่าคนนั้นเขาจะทำอย่างไรคะ 아빠는 어쩔 수 없어. 이렇게 생각했을까요? คนเป็นลูกค่ะจะบอกว่า พ่อร่างกายมันป่วยมันทำอะไรไม่ได้หรอก 아닙니다. 그 아버지의 병을 고쳐주려고요. 약사가 됩니다. 약사, 폐사 사건, 이 약사가 되었어요. ก็คือเพื่อที่อยากจะช่วยเหลือให้คุณพ่อหายป่วยค่ะ ก็เลยไปเป็นเภสัชกรค่ะ 그런데 그 약에 재료가 없는 거예요. 그러니까 거기서 포기하는 것이 아니라 그 약의 재료를 찾아서 온 나라를 다른 나라까지 다니면서 약의 재료를 찾는 겁니다. ก็คือแต่ว่าเป็นเภสัชกรแล้วแต่ก็ยังหายาที่จะรักษาพ่อให้หายไม่ได้ ก็เลยไปประเทศอื่นหลายประเทศเพื่อที่จะค้นหายารักษาพ่อตัวเองค่ะ 왜 그렇게까지 했어요? ทำไมถึงต้องทำขนาดนั้นคะ 아버지의 이 육신의 생명을 살리려고 했던 거잖아요. ทำเพื่อที่อยากจะให้ร่างกายของพ่อเนี่ยค่ะมีชีวิตต่อไปใช่ไหมคะ 아버지의 병을 고치기 위해서도요. 육신의 병을 고치기 위해서도 그렇게까지 시간을 쓰고 노력하는 겁니다. เพื่อที่จะให้โรคภัยไข้เจ็บของพ่อหายไปเนี่ยค่ะก็เสียพยายามสละทั้งชีวิตและเวลาของตัวเองค่ะ 그런데 영혼의 생명을 고치는 것을 위해서 우리는 무엇을 하고 있습니까? แล้วเราเนี่ยค่ะที่สามารถจะช่วยเหลือจิตวิญญาณของผู้อื่นได้ค่ะ เราทำอะไรกันอยู่บ้างคะ 여러분
영혼의 생명을 구하는 것, 그것은 더 중요한 일인 거잖아요. การช่วยเหลือจิตวิญญาณนะคะสำคัญมากกว่าการช่วยเหลือชีวิตร่างกายนะคะ 그래서 하나님은요, 영혼의 생명을 구하는 그 전도를 무엇보다 아름답다라고 말씀하시는 겁니다. ดังนั้นพระเจ้าจึงตรัสว่าเท้าที่ประกาศข่าวดีนะคะช่างงามจริงๆหนอ 여러분, 전도는요, 생명을 살리는 일입니다. ทุกคนคะการประกาศคือการช่วยชีวิตค่ะ 영혼의 생명, 그 생명은 무엇보다 소중합니다. เพราะว่าชีวิตจิตวิญญาณนะคะสำคัญมากกว่าสิ่งอื่นใดค่ะ 영혼의 생명, 그것은요, 이 천하 만물 중에 하나님이 가장 귀하게 여기시는 거예요. และพระเจ้าทรงมองว่าชีวิตจิตวิญญาณนะคะสำคัญมากกว่าสิ่งอื่นใดค่ะ 이 천하 만물을 사람을 위해서 주셨잖아요. 이 우주 만물을요, 사람을 위해서 다 주셨잖아요. และพระเจ้านะคะทรงมอบจักรวาลนี้ให้เพื่อมนุษย์อาศัยอยู่ค่ะ 저 태양도 사람을 위해서 주셨잖아요. ดวงอาทิตย์ก็สร้างไว้เพื่อมนุษย์ค่ะ 저 별들도 사람을 위해서 주셨잖아요. ดวงดาวก็มีอยู่เพื่อมนุษย์ค่ะ 저 바다도 사람을 위해서 주셨잖아요. ทะเลก็มีอยู่เพื่อมนุษย์ค่ะ 여러분, 이 모든 것을 주셨는데 그것은요, 또 우리를 사랑하셔서 주신 거잖아요. คือพระองค์ทรงมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้เราจนกระทั่งชีวิตของพระองค์ค่ะ 결국은요, 우리를 천국에 보내기 위해서 예수님까지 보내주셨잖아요. เพื่อที่จะให้เราได้ขึ้นไปอยู่สวรรค์นิรันดร์นะคะ พระองค์นะคะทรงส่งพระเยซูมาสิ้นพระชนม์แทนเราค่ะ 하나님은 우리를 위해서 만물을 창조하셨고 하나님은 나를 천국에 보내시려고 예수님까지 이 땅에 보내주신 겁니다. เพื่อที่จะส่งเราให้ขึ้นสวรรค์ชั่วนิรันดร์นะคะ เพราะพระเจ้านะคะทรงส่งพระเยซูบุตรองค์เดียวของพระองค์มาสิ้นพระชนม์แทนเราค่ะ 여러분, 나 때문에 이 세상을 만드셨다면 나하고 이 세상하고 무엇이 더 중요하다는 겁니까? ทุกคนคะถ้าพระเจ้านะคะทรงสร้างโลกนี้ไว้อยู่เพื่อเราแล้วโลกกับเราอะค่ะอะไรสำคัญกว่ากันคะ 우리가 소중하다는 거잖아요. เรามีค่ามากกว่าสำคัญมากกว่าค่ะ 나 때문에 예수님을 이 땅에 보내셨다면은요, 이 나를 예수님만큼 사랑하신다는 거잖아요. คือการที่พระเจ้าทรงส่งพระเยซูมาเพื่อเราเนี่ยค่ะเป็นเพราะว่าพระเจ้าทรงรักเราเท่ากับพระเยซูค่ะ 여러분, 나만 그렇게 사랑하실까요? หรือพระเจ้าทรงรักแค่เราตัวเราคนเดียวหรือเปล่าคะ 아빠는요? พระองค์ทรงรักพ่อเราไหมคะ 엄마는요? รักแม่เราไหมคะ 그들은 지옥 가도 되겠습니까? ทุกคนจะปล่อยให้ครอบครัวของเราตกนรกได้หรือคะ 친구들은요? แล้วเพื่อนเราล่ะคะ 한 사람의 육신의 생명을 살리기 위해서도 여러 나라를 다니면서 살리려고 약을 찾아 다니는데 나는요, 사랑하는 사람들을 구원하기 위해서 전하기만 하면 되는데 무엇을 하고 있을까 생각해 봐야겠죠. ก็คือขนาดเพื่อช่วยร่างกายให้รอดเนี่ยค่ะจะต้องเดินทางข้ามประเทศเพื่อช่วยรักษาชีวิตให้รอดแต่เราอะค่ะที่ช่วยชีวิตจิตวิญญาณนะคะเพียงแค่ประกาศแค่คำเดียวนะคะมันง่ายมากเลยแต่ว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่ค่ะ 여러분, 전도는 생명을 살리는 일이기 때문에 이 전도는요, 세상에서 가장 아름다운 일입니다. การประกาศนะคะเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดค่ะ 여러분, 예뻐지고 싶죠? ทุกคนอยากสวยงามใช่ไหมคะ 어떻게 하면 됩니까? เพียงแค่ต้องทำอย่างไรคะ 복음을 전하는 거예요. ประกาศข่าวประเสริฐค่ะ 하나님은 그 생명 살리는 것을요, 가장 아름답게 보시는 겁니다. เพราะว่าพระเจ้าทรงทอดพระเนตรมองมาเห็นเราช่วยเหลือดวงจิตวิญญาณนะคะพระองค์ทรงมองเห็นว่างามที่สุดค่ะ 여러분, 의미 있는 삶, 가치 있는 삶을 살고 싶죠? ทุกคนก็อยากใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าใช่ไหมคะ 어떻게 하면 됩니까? เพียงแค่ต้องทำอย่างไรคะ 복음을 전하면 돼요. ประกาศข่าวประเสริฐค่ะ 하나님은 한 사람의 영혼을 우주 만물보다 귀하게 여기시고 그 사람을 위해서 예수님, 이 세상을 창조하신 예수님까지도 이 땅에 보내주셨잖아요. พระเจ้าทรงมองเห็นว่าดวงจิตวิญญาณดวงหนึ่งนะคะมีค่ามากกว่าโลกทั้งใบอีกค่ะพระองค์จึงส่งพระเยซูนะคะมาเพื่อช่วยเหลือเราให้รอดค่ะ 예수님을 이 땅에 하나님이 보내주신 것은요, 하나님이 우리에게 주실 수 있는 최고의 것, 하나님이 주실 수 있는 모든 것을 주신 거예요. คือการที่พระองค์ทรงส่งพระเยซูมานะคะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่พระองค์ทรงประทานให้เราแล้วค่ะ 부모님은요,
이 자식들을 사랑합니다. พ่อแม่นะคะก็รักลูกค่ะ 어떻게 사랑해요? รักอย่างไรคะ 자기 목숨보다 더 귀하게 여기잖아요. รักมากกว่าชีวิตของตัวเองค่ะ 그런데 하나님께서 독생자 예수 그리스도를 보내셨다는 것은요. 하나님께서 나를 위해서 주실 수 있는 모든 것 정말 최고의 것을 주신 것입니다. ขนาดเรายังรักลูกมากกว่าชีวิตของเราเลยค่ะ แต่การที่พระเจ้าส่งพระเยซูบุตรองค์เดียวของพระองค์มาตายแทนเราเนี่ยค่ะคือพระองค์ทรงประทานทุกอย่างของพระองค์มาให้เราแล้วค่ะ 그 사람이요 구원받고 천국 가는 것을 하나님은 기뻐하시고 아름답게 보시며 우리 삶에 있어서 가장 가치 있는 일인 거예요. การที่พระองค์ทรงเห็นว่าการประกาศนะคะเป็นสิ่งที่งดงามที่สุด และพระองค์ทรงพอพระทัยมากที่สุด ถ้าเราประกาศนะคะพระองค์ก็จะมองเห็นว่าชีวิตของเรามีคุณค่ามากที่สุดค่ะ 여러분 부모님들이 언제 제일 슬플까요? ทุกคนคะคนเป็นพ่อเป็นแม่จะเสียใจที่สุดตอนไหนคะ 여러분 아십니까? ทุกคนทราบไหมคะ 밥 못 먹었을 때 부모님이 슬플까요? ตอนที่เรากินข้าวไม่ได้ พ่อแม่เสียใจที่สุดไหมคะ 친구 못 만나서 슬플까요? 만나고 싶은 친구 못 만나서 슬플까요? หรือเป็นเพราะพ่อแม่ไม่มีเวลาไปเจอเพื่อน 아니면 이 여행 가지 못해서 슬플까요? หรือเป็นเพราะพ่อแม่ไม่มีเวลาไปเที่ยวค่ะ 물론 그런 것도 섭섭할 수도 있을 거예요. ก็อาจจะรู้สึกน้อยใจนิดหน่อยค่ะ 그런데 부모에게 가장 큰 고통이 되고 가장 큰 슬픔이 되는 건요. 자식을 먼저 보내는 거예요. 자식이 먼저 죽는 겁니다. ก็คือสิ่งที่พ่อแม่รู้สึกเสียใจมากที่สุดก็คือตอนที่ลูกเสียชีวิตก่อนตัวเองค่ะ 부모에게 그거보다 큰 슬픔이 없어요. คือการที่ลูกตายก่อนตัวเองเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่พ่อแม่เสียใจมากที่สุดค่ะ 하나님께 가장 큰 슬픔은 무엇일까요? แล้วสิ่งที่พระเจ้าจะทรงเสียพระทัยมากที่สุดคืออะไรคะ 예수님께 가장 큰 슬픔은 무엇일까요? สิ่งที่พระเยซูจะทรงเสียใจมากที่สุดคืออะไรคะ 예수님은요. 이 지옥 가는 영혼들을 보며 눈물을 흘리셨어요. พระเยซูนะคะทรงหลั่งน้ำตานะคะ ตอนที่เห็นดวงจิตวิญญาณของคนที่จะตกนรกค่ะ 이 가난한 사람들 보고 눈물 흘리지 않으셨습니다. พระองค์ไม่ได้ทรงหลั่งน้ำตาเพียงเพราะเห็นคนยากลำบากค่ะ 병에 걸린 사람들, 병 걸린 사람들을 보고 눈물 흘리지 않으셨어요. และพระองค์ไม่ได้หลั่งน้ำตาเพราะว่าเห็นคนเป็นโรคภัยไข้เจ็บค่ะ 과부와 그리고 고아를 보고 눈물을 흘리시지 않으셨습니다. และพระองค์ไม่ได้หลั่งน้ำตาเพราะเห็นแม่ม่ายไม่มีสามีหรือเด็กกำพร้านะคะ 이 예수님께서 눈물 흘리신 것은요. 바로 이 지옥 가는 사람들. 바로 지옥 가는 사람들을 보면서요. 눈물 흘리신 거예요. แต่พระเยซูนะคะทรงหลั่งน้ำตาตอนที่เห็นคนที่กำลังจะตกนรกค่ะ 요한복음 11장 35절입니다. ยอห์นบทที่11ข้อที่35ค่ะ 같이 읽습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ พระเยซู 예수께서 ทรงกันแสง 눈물을 흘리시더라. 예수께서 눈물을 흘리시더라. พระเยซูทรงกันแสง 예수님은요. 죄인을 보고 이 지옥 가는 자들을 보고 눈물 흘리신 거예요. พระเยซูนะคะทรงเห็นคนที่จิตวิญญาณกำลังจะตกนรกจึงหลั่งน้ำตาค่ะ 여러분 지옥은요. 어떤 곳입니까? โทษค่ะนรกเป็นสถานที่แบบไหนคะ 가장 끔찍한 고통이 있는 곳이 바로 지옥입니다. นรกเป็นสถานที่ที่มีแต่ความเจ็บปวด 이 하나님을 영영 만날 수 없는 곳이죠. 하나님과 영영한 이별을 하는 곳이 지옥이죠. และเป็นสถานที่ที่จิตวิญญาณจะพรากจากพระเจ้าชั่วนิรันดร์ค่ะ 여러분 하나님과 영영한 이별이라는 뜻이 무슨 뜻입니까? การที่จิตวิญญาณแยกออกจากพระเจ้านี่คืออะไรคะ 구원받을 수 있어요, 없어요, 이제? คือสามารถที่จะได้รับความรอดอีกไหมคะ 마이다. 하나님과 영영한 이별, 구원자이신 하나님과 영영한 이별을 했기 때문에 이제 다시 구원받을 수 없는 거예요. เพราะว่าจิตวิญญาณนะคะตัดขาดจากพระเจ้าไปโดยสมบูรณ์แบบแล้วไม่สามารถที่จะได้รับความรอดได้อีกแล้วค่ะ 여러분, 우리 수안 에덴은 무슨 뜻입니까? ส่วนเอเดนมีความหมายว่าอะไรคะ 인디 기쁨이잖아요. ความยินดีค่ะ 왜 기뻤습니까? ทำไมถึงมีความยินดีคะ 예, 하나님과 함께 있기 때문이잖아요. เพราะว่าพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยค่ะ 지옥은 하나님과 함께 있지 못하니
기쁨이 전혀 없는 곳인 거예요. เพราะว่านรกนะคะไม่มีพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยจึงไม่มีความยินดีใดๆเลยค่ะ 그곳은요, 고통과 절망만이 가득한 곳인 겁니다. มีแต่ความเจ็บปวดทุกข์ทรมานและความผิดหวังค่ะ 하나님은 빛이시잖아요. และพระเจ้าเป็นแสงสว่างค่ะ 하나님과 함께 있지 않으니 온통 흑암으로 암흑으로 가득한 것입니다. เพราะว่าไม่มีพระเจ้าผู้เป็นแสงสว่างอยู่ด้วยนรกจึงมีแต่ความมืดมนค่ะ 하나님은 사랑이시잖아요. และพระเจ้าทรงเป็นความรักค่ะ 그곳은 사랑이라는 것이 없는 곳입니다. 미움밖에 없는 곳이에요. นรกนะคะจึงไม่มีความรักอยู่เลยมีแต่ความเกลียดชังค่ะ 절대 나올 수 없는 곳이잖아요. และเป็นสถานที่ที่ไม่สามารถออกมาได้เลยถ้าเข้าไปแล้วค่ะ 절대 가면 안 됩니다. เราจะไปไม่ได้เด็ดขาดค่ะ 지옥 가는 그 죄인들을 보고 예수님은 말씀하시는 거예요. พอพระเยซูนะคะมองเห็นคนที่ตกนรกพระองค์จึงตรัสค่ะว่า 너희가 어찌하려고 그러느냐? แต่พวกเจ้าจะทำอย่างไร 너희가 어찌하려고 그러느냐? แต่พวกเจ้าจะทำอย่างไร 여러분, 죄의 삭은 사망입니다. ทุกคนคะค่าจ้างของบาปคือความตายค่ะ 이 지옥에서 나올 수 있는 방법은 하나밖에 없어요. วิธีที่จะหลุดพ้นจากนรกได้มีเพียงหนึ่งเดียวค่ะ 이 죄를 해결해야 되는 겁니다. ต้องแก้ไขบาปค่ะ 여러분, 우리가 이 세상을 살아가면서 많은 목적을 가지고 살아가잖아요. คือเราใช้ชีวิตไปนะคะเรามีเป้าหมายหลายอย่างที่อยากจะทำใช่ไหมคะ 좋은 대학 가야죠. อยากเข้ามหาลัยดีๆค่ะ 좋은 회사 들어가야 되죠. อยากเข้าบริษัทดีๆค่ะ 좋은 남자 만나서, 좋은 여자 만나서 결혼해야 되죠. อยากเจอผู้ชายดีๆผู้หญิงดีๆแล้วแต่งงานใช่ไหมคะ 자식을 낳아서 잘 길러야 되죠. แล้วก็อยากมีลูกแล้วก็อยากให้ลูกเติบโตขึ้นเป็นคนดีค่ะ 이 중요한 목적들입니다. นี่ก็เป็นเป้าหมายที่สำคัญค่ะ 그런데 더 중요한 게 있어요. แต่ว่ามีสิ่งที่สำคัญกว่านั้นค่ะ 사람이 이 땅에 와서 해야 되는 가장 중요한 것. สิ่งที่มนุษย์เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้และต้องทำ 천국 갈 것인가, 지옥 갈 것인가를 준비해야 되는 거예요. คือการเตรียมพร้อมว่าเราจะขึ้นสวรรค์หรือเราจะตกนรกค่ะ 아무리 좋은 대학교에 가서 아무리 좋은 회사에 취업하고 아무리 좋은 사람을 만나서 아무리 좋은 자녀가 태어나도 하나님을 만나지 않으면 아무것도 아닌 겁니다. ถึงแม้ว่าเราจะได้เข้ามหาลัยดีๆมีงานทำดีๆเจอคู่ชีวิตที่ดีมีลูกที่ดี แต่ว่าถ้าเราไม่ได้พบกับพระเจ้าก็เป็นชีวิตที่ไม่มีคุณค่าอะไรเลยค่ะ 왜요? เพราะอะไรคะ 결국은 뭡니까? เพราะว่าจุดหมายปลายทางชีวิตของเราจะได้ไปที่ไหนคะ 똥나록이잖아요. ตกนรกค่ะ 사람이 이 땅에 태어난 첫째 되는 목적은요, 예수님을 만나는 겁니다. เป้าหมายแรกของเราที่เราเกิดมาบนโลกใบนี้ก็คือการได้พบกับพระเยซูค่ะ 우리 태어날 때 뭘로 태어났기 때문이에요? 우리가 태어날 때 어떤 사람으로 태어났기 때문입니까? คือตอนที่เราเกิดมาครั้งแรกเลยค่ะ เราเกิดมาจากใครคะ 우리는 죄인으로 태어났잖아요. 우리는 봐봐요. 태어날 때부터 죄인으로 ตอน 태어났잖아요. ที่เราเกิดมาค่ะ เราเป็นคนแบบไหนก็คือเราเป็นคนบาปตั้งแต่เกิดใช่ไหมคะ 그렇기 때문에 죄인인 우리는요, 태어날 때부터 우리의 목적은 예수님을 만나는 것이 우리 삶의 인생의 목적인 거예요. ดังนั้นเพราะว่าเราเป็นคนแบบขอโทษค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนบาปใช่ไหมคะ เป้าหมายแรกของเราก็คือเราจะต้องพบกับพระเยซูค่ะ 바로 우리는요, 영원한 생명을 얻으러 온 겁니다. 예수님을 만나서 영원한 생명을 얻으러 왔고, 예수님은요, 우리에게, 우리 죄인에게 영원한 생명을 주시려고 온 거예요. เพราะว่าถ้าเราพบกับพระเยซูค่ะ พระเยซูเป็นผู้ที่จะมอบชีวิตนิรันดร์ให้แก่เราค่ะ 그럼 사람에게 있어서 제일 첫 번째 목적은 무엇입니까? ดังนั้นเป้าหมายชีวิตของมนุษย์ทุกคนนะคะ เป้าหมายแรกเลยคืออะไรคะ 하나님을 만나는 것, 예수님을 만나는 거예요. การได้พบกับพระเจ้าพระเยซูค่ะ 예수님을 사랑하는 겁니다. คือการรักพระเยซูค่ะ 근데 이 말이 똑같은 말이 뭐냐면 구원받는 거예요. แต่ว่าไม่ว่าจะพูดยังไงนะคะ ก็คือการได้รับความรอดนั่นเองค่ะ 그래서 먼저는 내가 구원받아야 되는 것, 내가 구원받아야 되는 겁니다. คือก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องได้รับความรอดค่ะ 내가 구원받는다는 것은요, 내가 하나님의 사랑의 짝이 되었다, 하나님을 사랑하는 자가 되었다라는 의미도 있죠. ถ้าเราได้รับความรอดแล้วอะค่ะ เราก็จะเป็นคู่ชีวิตของพระเจ้า และเป็นคนที่แบ่งปันความรักกับพระเจ้าได้ค่ะ 그런데 나만 구원받아서 오케이면, 우리 구원받자마자 죽으면 바로 천국 가잖아요. 그렇죠. 그런데 왜 하나님은 나를 이 땅에 더
두신 걸까요? คือถ้าเราได้รับความรอดแล้วตายในทันทีแล้วก็ได้ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์เลยอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะดีใช่ไหมคะแต่ว่าทำไมพระองค์ถึงยังให้เราอยู่บนโลกใบนี้อยู่คะ 나를 통해서 하나님이 기쁘시게 만들려면 구원 받자마자 하나님 옆에서 하나님을 기뻐하면서 살면 되는데 왜 이 땅 위에 두신 걸까요? คือถ้าเราได้รับความรอดแล้วอะค่ะเราตายไปเราได้ขึ้นอยู่สวรรค์แล้วก็เราก็จะมีแต่ความชื่นชมยินดีแต่ทำไมเราถึงยังต้องอยู่บนโลกใบนี้อยู่คะ 맞습니까? ทำไมคะ 맞죠? 툭떡마이카? 맞잖아요. 왜 이 땅에 두신 거예요? 바로 나를 통해서 브라카 나를 통해서 사랑하는 자들에게 이 땅에 남은 자들에게 이 복음을 전하게 하기 위해서 나를 이 땅에 두신 거잖아요. ที่พระองค์ยังให้เราอยู่บนโลกใบนี้ค่ะก็เพื่อที่เราจะต้องประกาศให้กับคนที่เรารักให้ได้รับความรอดเหมือนกันใช่ไหมคะ 왜냐하면 사람을 구원할 수 있는 방법은 무엇밖에 없습니까? เพราะว่าวิธีที่จะทำให้ผู้คนได้รับความรอดได้มีเพียงวิธีเดียวก็คืออะไรคะ 깐브라카 그거밖에 없어요. ก็คือการประกาศค่ะมีเพียงแค่วิธีนี้เท่านั้นค่ะ 돈으로도 사람의 생명을 살 수 없습니다. เงินไม่สามารถซื้อชีวิตผู้คนได้ค่ะ 아무리 예뻐도 이쁨으로 다른 사람을 구원할 수 없어요. ไม่ว่าจะสวยแค่ไหนไม่สามารถใช้ความสวยไปช่วยให้คนได้รับความรอดได้ค่ะ 아무리 똑똑해도요, 다른 사람의 영혼을 구원할 수 없습니다. และไม่ว่าจะเฉลียวฉลาดมากแค่ไหนนะคะ ก็ไม่สามารถนำไปช่วยคนให้ได้รับความรอดได้ค่ะ 아무리 좋은 의사 선생님이라도요, 몸은 고칠 수 있을지 모르지만 그 영혼은 구원받게 할 수가 없습니다. ถึงแม้ว่าจะเป็นคุณหมอนะคะ แต่สามารถที่จะช่วยชีวิตทางด้านร่างกายได้เท่านั้น ไม่สามารถช่วยเหลือจิตวิญญาณได้ค่ะ 영혼을 구할 수 있는 방법은 브라카밖에 없는 거예요. วิธีที่จะช่วยเหลือดวงจิตวิญญาณได้ก็คือการประกาศค่ะ 여러분, 우리는 가장 예쁘지도 않고 가장 똑똑하지도 않아요. คือแต่ว่าพวกเราอะค่ะก็ไม่ได้สวยที่สุดแล้วก็ไม่ได้ฉลาดที่สุดใช่ไหมคะ 우리는 가장 힘이 세지도 않습니다. และเราก็ไม่ได้แข็งแรงที่สุดค่ะ 그런데 우리는 가장 가치 있는 일을 할 수 있는 거예요. แต่ว่าเราสามารถที่จะทำงานที่มีคุณค่ามากที่สุดได้ค่ะ 영혼을 살릴 수 있는 일을 할 수 있는 겁니다. เราสามารถที่จะทำงานการช่วยเหลือชีวิตดวงจิตวิญญาณได้ค่ะ 바로 깐브라카, 바로 전도인 거예요. ซึ่งก็คือการประกาศค่ะ 그러면 이 죄인으로 태어났던 그 사람이요, 이제 천국 가는 하나님의 자녀가 되도록 우리가 도울 수 있는 겁니다. คือเราสามารถที่จะช่วยคนบาปที่ต้องตกนรกอะค่ะ ให้กลายมาเป็นบุตรของพระเจ้าและขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ได้ค่ะ 여러분, 이제 하계 수양회가요, 이 열흘 남짓 열흘 조금 더 남았습니다. คือสัมมนาฤดูร้อนนะคะ เหลืออีกแค่ประมาณ10 วันเท่านั้นค่ะ 여러분, 이 자녀가 병에 걸렸어요. 코로나에 걸렸습니다. ก็คือยกตัวอย่างลูกเรานะคะ ติดโควิดค่ะ 그럼 어디 가야 돼요? เราจะต้องพาลูกไปที่ไหนคะ 병원 가야 되죠? ต้องไปโรงพยาบาลใช่ไหมคะ 그런데 아이가 가고 싶지 않답니다. แต่ว่าลูกไม่อยากไปค่ะ 어떻게 할 겁니까? เราควรทำอย่างไรคะ 그냥 너가 원하지 않으면 알았어. 다음에 가. 이렇게 할 건가요? ถ้าลูกไม่อยากไปก็ตามใจเถอะค่อยไปวันอื่นวันหลัง 이가 썩었습니다. แล้วก็ฟันผุค่ะ 아이가 렁하이 울고 있어요. ลูกร้องไห้อยู่ค่ะ 엄마가 병원 가자 했습니다. และแม่ก็บอกว่าไปโรงพยาบาลเถอะ 그런데 아이가 뭐라 그래요? แต่ลูกจะบอกว่าอะไรคะ 가기 싫어요. ไม่เอาหนูไม่อยากไป 어떻게 할 거예요? แม่จะต้องทำไงคะ 그래 가지 마. 너가 원하니까 가지 마. 이렇게 하나요? โอเคไม่ต้องไป ลูกไม่อยากไปก็ไม่ต้องไปทำอย่างนี้ได้ไหมคะ 아이가 배가 너무 아파서 이 동동 막 몸이 아파서 몸을 흔들고 고통스러워하고 이 바닥에서요 이 대굴대굴 구르고 있어요. 너무 아파서 ก็คือลูกนะคะ ปวดท้องมากๆ ดิ้นคลุกอยู่ที่พื้น 이렇게 막 굴러다녀요. 아파서 ปวดท้องจนดิ้นอยู่ที่พื้นนะคะ 어떻게 합니까? ควรทำยังไงคะ 빨리 병원 가자. รีบไปโรงพยาบาล 근데 아이가 싫어요. 안 가요. แต่ลูกไม่เอาหนูไม่ไปหนูไม่ชอบ 어떻게 할 거예요? แม่จะต้องทำยังไงคะ 그래. 그럼 그냥 그대로 있어. โอเคก็ปล่อยให้มันปวดไปงั้นเนี่ย 여러분,
이 지금 영혼이 지옥 가는 일은요, 배가 아픈 것보다, 이가 아픈 것보다, 코로나에 걸린 것보다 더 심각한 문제예요. แต่ว่าความเจ็บปวดที่ต้องพบเจอในนรกอะค่ะมันเจ็บปวดมากกว่าปวดท้องปวดฟันเป็นโรคโคโรนาอีกค่ะ 여러분 맞습니까? ใช่ไหมคะ 근데 여러분은 어떻게 하고 있습니까? แต่ทุกคนกำลังทำอะไรกันอยู่ค่ะ 우리는 어떻게 하고 있습니까? เราทำอย่างไรกันอยู่ค่ะ 마이벨라이 바쁘니까 이번엔 가지 마. ไม่เป็นไรยุ่งนี่ไม่รอบนี้ไม่ต้องไปก็ได้สัมมนาน่ะ 정말 그런 건가요? คือเราทำแบบนี้ได้จริงๆเหรอคะ 그렇다면 예수님이 왜 눈물을 흘리셨겠어요? เพราะว่าถ้ามัน 정말 천국 안 가도 된다면, 지옥 가도 된다면 왜 예수님께서 눈물을 흘리셨겠습니까? ถ้าคนคนนั้นสามารถที่จะไปนรกได้ค่ะทำไมพระเยซูถึงต้องทรงกันแสงหรือว่าร้องไห้ค่ะ 예수님은 코로나 걸린 사람들 때문에 울지 않았다니까요. พระเยซูไม่ได้ร้องไห้เพราะว่าคนติดโควิดค่ะ 이 아픈 사람들 때문에 울지 않았다니까요. และพระเยซูไม่ได้ร้องไห้เพราะว่าคนปวดฟันค่ะ 진짜 심각한 것은요, 지옥 가는 것. 우린 언제 죽음을 만날지 모르잖아요. ที่พระองค์ทรงร้องไห้เพราะว่าเป็นเรื่องร้ายแรงก็คือคนตกนรกค่ะ 여러분, 그래서요, 이제 얼마 남지 않았지만 정말 우리 사랑하는 자들에게 우리는 기회를 나눠줘야 됩니다. 나만 천국 갈 순 없잖아요. คือสัมมนาดูร้อนมันเหลือเวลาไม่มากเลยใช่ไหมคะอยากให้ทุกคนนะคะมอบโอกาสให้กับคนที่เรารักค่ะ 여러분, 나만 가면 되겠습니까? เราจะไปสวรรค์คนเดียวได้หรือไม่ได้คะ 할머니, 아빠, 엄마는 지옥 가도 괜찮아요? คือจะปล่อยให้พ่อให้ยายให้ย่าให้แม่ตกนรกได้ไหมคะ 자식들은 다 지옥 가도 마이벨 나이입니까? หรือว่าจะให้ลูกๆของเราตกนรกคะ 마이 다이잖아요. ไม่ได้ค่ะ 우리가 남은 시간 동안요, 우리가 함께 기도하고, 그리고 정말 한 사람의 영혼이라도 더 그의 인생의 목적대로 천국 갈 수 있도록 우리가 도와주고 뿌라까 해야겠습니다. คือช่วงเวลาที่เหลือค่ะอยากให้ทุกคนร่วมใจกันอธิษฐาน เพื่อดวงจิตวิญญาณแม้เพียงแค่ดวงเดียวนะคะ ให้เขาได้รับความรอดให้เขาได้มีโอกาสขึ้นสวรรค์ค่ะ 우리 함께 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันค่ะ 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดา 무엇보다 중요한 것, 무엇보다 귀한 것, 바로 사람의 영혼입니다. สิ่งที่สำคัญมากกว่าสิ่งอื่นใดก็คือจิตวิญญาณของมนุษย์ 한 영혼을 살릴 수 있는 귀한 기회가 우리에게 주어졌습니다. พระองค์ทรงมอบโอกาสให้เราได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือดวงจิตวิญญาณของผู้คน 참으로 하나님을 사랑하는 사람들이 모이고 하나님을 찾는 사람들이 모이는 학예 수양 회의에 많은 영혼들을 모아 주시옵소서. ขอพระองค์ทรงรวบรวมดวงจิตวิญญาณทั้งหลายมาฟังพระวจนะของพระองค์ที่สัมมนาดูร้อนในครั้งนี้ด้วยเถิด 우리 사랑하는 가족들, 사랑하는 친구들 함께 그곳에 모여 하나님의 말씀을 듣고 영원한 생명을 얻을 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระองค์ทรงช่วยให้ครอบครัวที่เรารักและคนที่เรารักได้มารวมตัวฟังพระวจนะของพระองค์และได้รับความรอดได้ด้วยเถิด 단단한 우리의 마음을 깨뜨려 주시옵소서. แล้วขอพระองค์ทรงช่วยให้จิตใจของเราเข้มแข็งในการประกาศด้วยเถิด 복음 전하지 않고 그냥 살아가는 우리의 마음이 있다면 하나님의 말씀으로 일깨워 주시고 참으로 가장 중요한 복음 전하는 일에 함께할 수 있도록 도와주시옵소서. หากเรามีจิตใจที่อยากจะใช้ชีวิตเฉยๆไม่อยากประกาศขอพระองค์ทรงช่วยให้เราตื่นตัวและตื่นรู้ผ่านพระวจนะของพระองค์และกลับมาตั้งใจประกาศข่าวประเสริฐด้วยเถิด 수양회를 준비하는 모든 손길 위에 하나님께서 은혜를 더하여 주시기를 기도합니다. แล้วขอพระองค์ทรงมอบพระคุณของพระองค์และให้เราอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ด้วยเถิด 또 치앙마이에서 복음이 전해지고 있습니다. และตอนนี้ที่เครือจากเชียงใหม่กำลังประกาศข่าวประเสริฐค่ะ 복음을 전하시는 이종석 목사님, 이경준 목사님께 지혜와 능력을 더하여 주시옵소서. ขอพระองค์ทรงมอบสติปัญญาและพละกำลังที่มากขึ้นให้กับผู้ประกาศอาจารย์อีจงซองและอาจารย์อีฮยองจุนด้วยเถิด 한 사람이라도 더 구원받도록 하나님 도와주시옵소서. แม้เพียงแค่หนึ่งดวงจิตวิญญาณของพระองค์ทรงช่วยให้เขาได้รับความรอดได้เถิด 오늘 말씀 가운데 함께해 주심을 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงสถิตอยู่กับเราท่ามกลางวจนะของพระองค์ 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์อาเม 아멘. น 함께